สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องช่องยายเพชรมาอีกแล้วมาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้อยู่หาดนางลำมื้อนี้อยู่หาดแม่ลำพึ่งจ้าริมทะเลเด้อค่ะกำลังสั่งอาหารรออาหารอีกแล้วค่ะ มาเด้อค่ะเรียกเบียร์ลิโอเย็นๆค่ะกำลังรีบให้กันอยู่นี่ล่ะ พ่อได้ช่วงได้เศร้าเออที่รถมันวินเลี่ยมากกันเลยมาก เพื่อนนอนบ่ค่อยหลับก็เลยลองมานอนที่นี่มันสิหลับดีบ่ มาโจกันดูมาโจกันมาโจ สะโคน มาโจกันมาโจกัน บ่นี่อร่อยไม่แรงนะ กินน้ำชาค่ะน้ำบักตูม ทะเลด้วยค่ะทะเล งาม ได้ยินเสียงคืนบ่ค่ะคืนบ่ค่ะคืนทะเลด้วยค่ะเด้อ ห้องที่พักทัดเป็นอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ้งตอนกินเขาวแล้วเนาะกินเขาวแล้วก็สิไปเล่นน้ำอะไรนะเล่นน้ำทะเลอิหยังก็สระว่ายน้ำแต่ว่าห้องพักอยู่นี่ดีมากแถวต่อไปต้องมาพักนี่ล่ะรู้สึกดี ดีมากๆ มาเด้อเบียร์ก็แซ่บค่ะเบียร์ก็แซ่บ ห้องพัก เอาบ่ขมอ่ะ ห้องพัก แต่ว่าอาหารยังบ่ทันได้ฮู้บ่ทันได้กิน กินแห้ง ห้องพักดีมากเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ้งนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อีกทีแล้วสิเป็นเสียยังว่าแดดเข้าขั้นกันบ่เนาะ เอาเขานอนอยู่ เขานอนอยู่เสม็ด โอ้ ไปเอาจะขึ้นบ่เฮามื้ออื่นเสม็ดบ่ โน บ่อยู่นี่ดีก โน ว่า โนโน อยู่นี่ดีกว่า บ่มักนอนทั้งเกาะเนาะ ไปเดินเล่นเกาะค่ำมานอนนี่ดีกว่าจะเป็นวันทำไมอยู่เกาะมันเปลืองเงินตอนเช้าเราข้ามเกาะไปเที่ยวเล่นเฉยๆไปกินไปอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นยังมาเล่นมานอนเนี่ยเสีย1,500 3 คนแต่ว่าที่ไปเสีย8นี่เป็นอย่าง เพราะว่าเกาะค่ะที่พักที่เกาะเสม็ดแห้งนี่แล้วย่างหน่อยก็ขึ้นละ2,000ค่ะ เมื่อคืนนี่พัก2,700 2,700 มื้อวานนี่พัก2,700บ่ผ่านค่ะ มื้อนี้1,500ผ่านค่ะผ่านเลยเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งนะคะ2 นาทีแล้ววางก่อน เ